สวัสดีครับเรากลับมาฟังการพยากรณ์อากาศประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาคมถึงวันที่ 20 ธันวาคม 2563 กันนะครับในบริเวณทางตอนบนของอ่าวไทยยังคงมีอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ซึ่งจะก่อให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากรวมไปถึงน้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่นะครับในส่วนคลื่นลมทะเลของอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงและมีคลื่นสูงประมาณ 2-4 เมตรและในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรทั้งนี้นะครับเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนยังคงปกคลุมแผ่ไปทั่วทางตอนบนของประเทศไทยโดยมีกำลังแรงและต่อเนื่องประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยโดยมีกำลังแรงเป็นระยะครับต่อมาครับเราไปต่อกันที่ภาคเหนือกันเลยนะครับบริเวณภาคเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นที่เพิ่มมากขึ้นอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 17-19 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียสโดยบริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวที่สุดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 2-10 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วจะอยู่ที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับต่อมาเราไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันเลยนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 17-19 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 28-30 องศาเซลเซียสในบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวเย็นที่สุดอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 7-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วจะเท่ากับ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับบริเวณภาคกลางเนี่ยอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วจะอยู่ที่ 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่งกันบ้างนะครับอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 21-23 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 29-31 องศาเซลเซียสนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วจะอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรนะครับและระยะห่างจากคลื่นจากชายฝั่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรครับเราจะลงไปที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนอง60%ถึง80%ทั้งหมดของพื้นที่มีอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30 ถึง 32 องศาเซลเซียสมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรลมตะวันออก
เฉียงเหนือความเร็วจะอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคใต้ฝั่งตะวันตกทะเลอันดามันกันบ้างนะครับยังคงมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึงร้อยละ 40 ทั้งหมดของพื้นที่และมีฝนตกบางแห่งนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 23 ถึง 25 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 31 ถึง 33 องศาเซลเซียสมีคลื่นทะเลประมาณ 1-2 เมตรและมีคลื่นทะเลที่ห่างจากชายฝั่งประมาณ 2 เมตรลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วจะอยู่ที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันบ้างนะครับอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียสท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนนะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วจะอยู่ที่ 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับข้อควรระวังในช่วงนี้นะครับผมมักจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงหรือพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนตัวบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่างและมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนตัวเข้าหาภาคใต้ทางตอนล่างซึ่งจะทำให้เกิดบริเวณภาคใต้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นจึงขอให้ทุกคนติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและจากพวกเราแล้วไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ